สวัสดีค่ะมีนาเองค่ะสายย่อมาอีกแล้ว ขอต้อนรับสู่ช่องไมซ์สะพ้ายตุรกีนะคะเดี๋ยววันนี้มาชวนทำขนมปังช็อกโกแลตกันค่ะแต่ว่าเป็นขนมปังช็อกโกแลตที่ขึ้นรูปง่ายๆออกมาสวยๆเพราะว่าเมื่อวานลูกชายมีนาเนี่ยเขาบอกว่าแม่หนูอยากกินขนมที่ทำจากช็อกโกแลตมีนาก็เลยเอาให้อิ่มแล้วกันแม่ก็ทำขนมปังทาช็อกโกแลตให้มีนาทำตอนเที่ยงคืนนะคะได้ทานตอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งหรือประมาณเที่ยงคืน45ประมาณนี้กินกับลูกหมดเลยเหลืออยู่อันเดียวนี่เป็นแบบนี้อ่ะเป็นขนมปังช็อกโกแลตที่แบบว่าข้างนอกเนี่ยเขาจะกรอบๆนิดหนึ่งนะคะข้างในเนี่ยเขาจะนุ่มๆลูกบอกอร่อยมากเป็นสูตรเล็กๆนะคะสูตรง่ายๆทำง่ายๆเลยมีนาบอกเลยว่าสูตรนี้จะต้องเป็นสูตรในดวงใจของทุกๆคนแน่นอนค่ะไปค่ะไปทำกันก่อนไปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมาให้ก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้จะมีแบบว่าเมนูเล็กๆง่ายๆมาให้ทำตลอดเวลาค่ะไปค่ะวันนี้ใช้น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นเนี่ยแหละค่ะครึ่งถ้วยตวงมีนาไม่ชั่งให้นะเพราะว่าดูเนื้อแป้งเป็นหลักเป็นพอนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ1 ช้อนชาก็พอยีสต์นะคะยีสต์ก็1 ช้อนชาเช่นเดียวกันแบบนี้เรียบร้อยใครอยากจะใช้นมก็ได้แต่มีนาแนะนำว่าใช้น้ำธรรมดาก็พอค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องนุ่มมากขนาดนั้นแป้งจ้าเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะหรือแป้งขนมปังก็ได้ใส่ไปก่อน1 ถ้วยตวงเพราะว่ามีนาจะใส่เกลือค่ะเกลือป่นเนี่ยใส่ไปครึ่งช้อนชาการทำขนมปังนะมันง่ายมันไม่ยากแล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะตัวนี้หรือแป้งเค้กก็ได้การทำขนมปังไม่มีอะไรนะคะมีของเหลวแล้วก็มีแค่ยีสต์นะคะแป้งเท่านั้นเองมีนาจะใส่แป้งไปอีกนะคะนี่ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยตวงนะ1 ถ้วยตวงกว่านะเพราะว่าจะต้องดูเนื้อแป้งเป็นหลักนะคะเดี๋ยวมีนาสรุปแป้งให้นะคะเห็นไหมเนี่ยพอเรานวดเสร็จใช่ไหมคะประมาณนี้เราก็จะใส่เนยค่ะเนยอุณหภูมิห้องหรือเนยเย็นก็ได้ไปประมาณนี้ครึ่งช้อนโต๊ะแต่ไม่ใช่เนยละลายนะเป็นเนยอุณหภูมิห้องหรือว่าเนยเย็นก็ได้ค่ะใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็นวดค่ะนวดพอให้เนยเนี่ยเข้ากับแป้งเท่านั้นสรุปแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ1 ถ้วยตวงกับอีกเศษ1/4 ถ้วยตวงนะเราก็จะนวดค่ะพอให้เขาเข้ากันแบบนี้เนี่ยแล้วก็นุ่มๆแบบนี้ค่ะให้เขาเนียนๆนิดนึงอย่าเห็นไหมว่ามันไม่ติดมือเลยนวดแบบนี้เราสามารถเติมแป้งได้เรื่อยๆนะคะนี่แป้งมีนายังใส่ไม่หมดนะเห็นไหมเดี๋ยวเราพักแป้งนะคะให้เขาขึ้นเป็น2 เท่าวันนี้ขออาจารย์ปิดพักแป้งประมาณ30 นาทีก็ได้นะคะหรือว่าประมาณ1 ชั่วโมงก็ได้ให้เขาอืดขึ้นเป็น2 เท่านะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อมาต่อกันเลยนะคะด้วยความรวดเร็วเดี๋ยวเราจะโรยแป้งนะคะลงไปขึ้นแล้วแป้งที่ขึ้นแล้วแบบนี้เราจะมารีดนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่นะทำตอนกลางคืนแหละมันก็เลยไม่ค่อยมีแสงเห็นนะคะตรงนี้ประมาณ2 ครึ่งนะเห็นปะแล้วตรงนี้ประมาณ1 ครึ่งตามนี้เดี๋ยวเราจะโรยนะคะโรยแป้งไปนิดนึงว่าเราจะกลับด้านเขาเอาด้านสวยๆเอาด้านไม่สวยขึ้นเสร็จแล้วเราจะทาด้วยนูเทลล่านะคะไอตัวช็อกโกแลตครีมนี่แหละค่ะใครไม่มีพายแยมก็ได้นะของลูกชายไงมีนาก็เลยจะทาช็อกโกแลตเพราะว่าเขาชอบทาไปทั่วๆนะคะทาแยมก็ได้ทาคัสตาร์ดก็ได้ก็พับค่ะเขาเข้ามาแบบนี้ตัวเนี้ยเราก็พับเขาเข้าไปแบบนี้เท่านี้เองได้แล้ว เราจะตัดแป้งนะคะประมาณ3 นิ้วมือนะคะตัดเลยค่ะจะได้6 ชิ้น
แบบนี้เราจะเตรียมพิมพ์ค่ะมีนาจะใช้ตัวพิมพ์คัพเค้กตัวนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยก็คือตัวกระดาษถ้าใครไม่มีนะเอาพิมพ์เนี่ยทาเนยนะคะหรือว่าทาน้ำมันก็ได้แบบนี้นะคะเราจะตัดเป็น3ตัดเป็น3แล้วเราก็จะถักค่ะถักเปียเขาดึงเขาหน่อยถักเปียเสร็จแล้วม้วนเป็นกลมจะได้แบบนี้เอาตัวนี้ไปแช่เย็นก่อนก็ได้นะถ้าไม่อยากให้ช็อกโกแลตเขาละลายอ่ะนะนี่นะคะเห็นไหมคะแล้วก็ถักเป็นเปียแล้วก็จับตลบม้วนเขาก็จะเป็นแบบนี้เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะหรือแบบนี้อ่ะแบบนี้นะก็คือเสร็จแล้วเราจะพักแป้งนะคะให้เขาขึ้นประมาณเท่าตัวเดียวแล้วเดี๋ยวเราอบเลยค่ะตัวนี้เราไม่พักนานไม่พักเยอะพักแป้งนะคะเดี๋ยวเราอบนะคะที่ไฟ180องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใครจะทาไข่แดงก็ได้นะแต่ว่ามีนาไม่ทาแล้วค่ะอบเลยละกันเป็นแบบนี้นะจ๊ะอบเสร็จแล้วค่ะประมาณ10นาทีอะมีนาอบเสร็จแล้วนะแล้วมีนาก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เจาะถ้วยฟอยล์ถ้วยนี้เห็นไหมก็คว้าออกมาค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้เห็นไหมเพราะมันสวยอุ๊บฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะลูกชายเราทานอยู่จ้าเป็นแบบนี้นะคะทุกอนูมีแต่ช็อกโกแลตยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะคราวหน้าเดี๋ยวเจอเมนูง่ายๆค่ะเดี๋ยวขอคิดก่อนว่าอยากกินอะไรแล้วเดี๋ยวทำให้กินไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ